สงสัยกันไหมคะเคยได้ยินประโยคที่ว่าต้นไม้อะไรราคาเป็นแสนเป็นล้านแพงขนาดนี้ซื้อบ้านดีกว่าไหมซื้อของที่เป็นประโยชน์ดีกว่าหรือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องด้วยแต่แน่นอนว่าถ้าพูดถึงต้นไม้ราคาหลักพันจนไปถึงหลักล้านคงหนีไม่พ้นราคาไม้ด่างแน่นอนซึ่งบางชนิดสูงกว่าต้นไม้สายพันธุ์เดียวกันที่ไม่มีลักษณะด่างถึง10เท่าเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะไม้ด่างทำยังไงอะไรคือเคล็ดลับทำให้ไม้ด่างหรืออะไรคือวิธีการทำให้ไม้ด่างที่ได้ผลดีที่สุดวันนี้ไอกวินสตอรี่พาทุกท่านมาหาคำตอบกันหากพร้อมแล้วรับชมกันได้เลยค่ะสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นไม้ใบด่างโดยทั่วไปแล้วการเกิดไม้ด่างเกิดจากปัจจัยตามธรรมชาติส่วนการเกิดไม้ด่างโดยพึ่งพาวิธีทางธรรมชาติหรือรอให้ต้นไม้ด่างเองเป็นไปได้ยากดังนั้นการจะทำให้ไม้ด่างต้องใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยมนุษย์เพื่อให้มีปริมาณไม้ด่างเพียงพอต่อความต้องการของตลาดสำหรับสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ใบด่างคือขาดแสงสว่างซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการผลิตโคโรฟิลล์ที่ทำให้ต้นไม้มีใบสีเขียวสังเกตได้จากการนำไม้ปกติไปวางในที่มืดผ่านไปไม่กี่วันใบจะเป็นสีขาวซีดและอ่อนแอลงเป็นวิธีการเดียวกับการเพาะถั่วงอกหรือกุยช่ายให้มีใบสีขาวหรือใบสีเขียวอ่อนโดยหากนำมาออกแดดจะทำให้ใบสีเขียวตามเดิมขาดสารอาหารสารบางตัวที่มีผลต่อการสร้างเมล็ดสีของใบโดยหากต้นไม้ขาดแมกนีเซียมใบจะเป็นสีเหลืองแต่เส้นใยยังคงเขียวอยู่ถ้าขาดกัมมันถันหรือฟอสฟอรัสต้นไม้จะใบด่างเหลืองทั้งใบซึ่งอาการจะหายไปหากได้รับสารอาหารดังกล่าวในดินครบถ้วนเนื้อเยื่อใบมีอากาศมากอาการดังกล่าวส่งผลให้เมื่อแสงแดดไปตกกระทบใบจะเกิดการหักเหของแสงทำให้ใบเป็นสีเทาเงินพบมากในป่าธรรมชาติอาการดังกล่าวจะเป็นถาวรไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นต้นไม้ที่สามารถจำแนกเป็นพันธุ์อื่นๆได้เช่นภูลงยาแนบอุราหรือค้าบางชนิดความผิดปกติทางพันธุกรรมเกิดจากปัจจัยภายนอกที่กระทบโครงสร้างทางพันธุกรรมของต้นไม้เช่นสารเคมีหรือสารกัมมันตภาพรังสีทำให้ต้นไม้ดังกล่าวกลายพันธุ์จากลักษณะเดิมนอกจากนี้ยังใช้ในวงการตัดแต่งพันธุ์ต้นไม้เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่มีความทนทานหรือมีคุณลักษณะโดดเด่นกว่าสายพันธุ์เดิมแต่ไม่สามารถควบคุมลักษณะให้เป็นไปตามที่ต้องการได้โดยต้นแม่พันธุ์จะสามารถควบคุมลักษณะด่างได้ดีกว่าต้นพ่อพันธุ์เกิดจากโรคหากอาการของต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตผิดปกติไม่ว่าจะเป็นใบที่มีสีด่างหรือสีเขียวไม่สม่ำเสมอกันเล็กหรือย่นส่วนยอดหรือดอกหงิกงอผิดจากรูปทรงเดิมและไม่ติดผลลำต้นแคระแกนมีกิ่งก้านสั้นกว่าปกติอาจเป็นของโรคอาการใบด่างในต้นไม้ซึ่งเกิดจากไวรัสเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อและสารโคลอฟิลล์จนส่วนต่างๆของต้นไม้ด่างทำยังไงใช้ต้นไม้สีเขียวธรรมดาได้ไหมคำตอบคือสามารถทำได้โดยการตัดแสงแดดหรือสารอาหารเช่นเอาถุงสีทึบมาคลุมเพื่อไม่ให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้แต่เป็นการทำให้ต้นไม้อ่อนแอและเปลี่ยนสีเพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่อต้นไม้แข็งแรงก็จะกลับมาสีเขียวเหมือนเดิมและแน่นอนว่าการด่างแบบนี้ไม่มีราคาไม้ด่างต้องทำยังไงเพาะเมล็ดได้ไหมคำตอบคือการซื้อเมล็ดมาปลูกเพื่อลุ้นให้ต้นไม้ด่างไม่ต่างจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือซื้อเมล็ดในราคาที่ถูกแต่มีโอกาสน้อยมากที่จะเติบโตเป็นไม้ด่างเช่นเมล็ดมอนสเตล่าไจแอนท์สำหรับคนที่ต้องการไม้ด่างมากๆไม่แนะนำให้ซื้อเมล็ดมาลุ้นเพราะนอกจากเปอร์เซ็นต์การได้ไม้ด่างน้อยแล้วส่วนใหญ่หากพบการด่างก็จะมีการด่างที่มีปริมาณที่น้อยไม้ด่างทำยังไงเพาะเนื้อเยื่อได้ไหมการเพาะเนื้อเยื่อเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่สามารถทำได้จำนวนมากและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแต่มีข้อเสียคือต้นทุนสูงและใช้เวลานานในการเจริญเติบโตโดยเฉพาะไม้ด่างที่อัตราการเจริญเติบโตช้ากว่าต้นไม้ปกติอยู่แล้วทั้งนี้การขยายพันธุ์โดยการเพาะเนื้อเยื่อในไม้ด่างที่มีการด่างไม่เสถียร
มีโอกาสที่จะได้ไม้3ลักษณะคือ ไม้ด่าง ไม้เขียว และไม้เผือก หากเลือกแม่พันธุ์ที่ด่างมากเกินไปก็จะทำให้ได้ไม้เนื้อเยื่อที่มีความด่างมากเกินไปจนถึงเผือกซึ่งทำให้ต้นไม้ไม่แข็งแรงมีโอกาสตายสูงและขายไม่ได้ราคาหากเลือกแม่พันธุ์ที่มีความด่างน้อยก็จะได้ไม้เนื้อเยื่อที่มีความด่างน้อยไปหรืออาจจะไม่ด่างไม้ด่างทำยังไงปักชำได้ไหมการปักชำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเป็นที่นิยมอย่างมากเนื่องจากใช้เวลาไม่นานและได้ไม้ที่มีลักษณะด่างเหมือนต้นแม่แต่ข้อเสียคือไม่สามารถทำจำนวนได้มากเท่ากับการขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเนื้อเยื่อทั้งหมดนี้จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้นไม้ใบด่างถึงมีราคาการทำให้ไม้เขียวธรรมดาเปลี่ยนไปเป็นไม้ด่างเป็นไปได้ยากดังนั้นการขยายพันธุ์โดยใช้มนุษย์ช่วยจึงเป็นวิธีที่ทำให้ต้นไม้ด่างได้ผลที่ดีที่สุดโดยนิยมการปักชำการเพาะเนื้อเยื่อและการเพาะเมล็ดหากถามว่าเคล็ดลับทำให้ไม้ด่างคืออะไรก็คงตอบยากทีเดียวดังนั้นเรื่องคุณค่าของไม้ด่างที่เหนือกว่าเรื่องราคาก็คือคุณค่าทางใจต้นไม้ที่มีความไม่สมบูรณ์ตามแบบธรรมชาติและความสามารถของชาวเกษตรกรขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ